สวัสดีครับอยู่กับผมโอกับช่องโอแมนชาแนลครับวันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับหรือหัวลำโพงวันนี้จะไปรถไฟเชียงใหม่ชานชาลาที่6ครับเป็นรถปรับอากาศครับชั้น2นี่ครับตู้สุดท้ายเลยครับเป็นรถปรับอากาศชั้น2นั่งและนอนครับขบวน51ครับก็เสียงแทรกก็ขออภัยด้วยครับมีรถจากอัตตอมเข้ามานี่ครับคันนี้ครับคันที่13กรุงเทพเชียงใหม่ครับคันข้างหน้าตู้ปรับอากาศก็เป็นรถนั่งและนอนชั้น2แบบพัดลมครับแล้วก็ตู้เสบียงแล้วก็อะไรไปครับก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแล้วครับก็นี่จะขึ้นไปข้างบนแล้วครับชั้น2โอ้ขึ้นมาข้างบนเงียบมากเลยครับข้างหลังอันนี้เป็นตู้นอนแอร์ครับตู้นอนชั้น2ปรับอากาศเย็นมากข้างในน่าจะสบายนี่ก็เตียงนอนผมครับกับแม่แล้วก็น้องยิ้มหน่อยดิแม่แปนยิ้มหน่อยเร็วนี่มีเบาะมีหมอนผ้าห่มเป็นของซินชัยหัวเหมือนเดิมครับแล้วก็อันนี้พนักพิงแม่อุ้ยรถออกแล้วยังไม่ออกรถเลื่อนมีหน้าต่างอันนี้เป็นเตียงเวลาตูดเวลาเรานอนเสร็จเขาก็จะพับเป็นที่นั่งหันหน้าเข้าหากันเนี่ยอันนี้ชั้นบนเตียงชั้นบนปีนบันไดขึ้นเนี่ยครับเตียงชั้นบนมีหลอดไฟแต่เปิดไม่ติดแล้วอันนี้สภาพข้างในก็เป็นอย่างนี้ครับนอนสบายเบาะนอนสบายไฟอันนี้เปิดไม่ติดนะแต่ไฟอันนี้ก็ติดตามชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับเดินไปดูห้องน้ำอะไรหน่อยอันนู้นก็เป็นห้องตู้นอนแบบไม่ปรับอากาศครับเป็นพัดลมครับก็มีลมโกรกดีครับแต่ว่าไม่เย็นเหมือนอันนี้ห้องอาบน้ำครับอ๋อห้องอาบน้ำมีฝักบัวมีก๊อกน้ำครับประตูครับตัวล็อกกับห้องเดิมครับลงไปดูข้างล่างนะครับนี่ครับก็ติดตามชมคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปที่อยู่เชียงใหม่ครับโอ้ยขอโทษครับ sorry ครับช่วงนี้ก็มาถึงสถานีเลยสถานีบางซื่อมาแล้วตอนนี้เลยสถานีบางซื่อมาแล้วเดี๋ยวเปิดไฟนะโอ้โหแสบตามากนี่ก็สภาพข้างในครับกระเป๋าวางไว้อย่างนี้ไม่รู้หัวรถจักรอะไรลากครับนิ่มมากเลยนี่ก็น้องนอนอยู่ น้องนอนด้วยนะเนี่ย
ที่นอนสบายมากอันนี้ผ้าห่มเป็นของซินชัยฮัวหอมมากๆเลยนี่เดี๋ยวปิดไฟก่อนครับเพราะมันแสบตานี่ก็สภาพข้างนอกครับสบายมากครับก็เลยบางซื่อมาแล้วครับก็ภาพอาจจะมัวนะครับอันนี้เอากล้องไปแนบกระจกแล้วเนี่ย